เรามาดูแคปซูลการเวลาข้อที่4เนี่ยเราให้คุณเขียน3บุคคลสำคัญที่มีความหมายกับชีวิตครับของเราซึ่งเรามาดูของอิงฟ้าก่อนบ้างชาร์ลอตก็บ่อยละ เริ่มต้นบ่อยละอิงฟ้าเขียนมาว่า คุณพ่อคุณแม่บรรทัดที่2คือกระแตอาสยามอันที่3คือบอสนวัตสรุปทั้ง3ข้อเลยครับพ่อกับแม่ก็ง่ายๆเลยค่ะนี่ก็ไอดอลทุกอย่างอย่างพ่อนี่คือหลักๆเลยคือคนเราสามารถทำอะไรและเป็นอะไรได้หลายอย่างไม่ได้ว่าจำกัดความสามารถอย่างเดียวอย่างเช่นเราเห็นพ่อนี่คือเป็นนักดนตรีแต่พอมีครอบครัวก็สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยทำกระเป๋าทำนั่นนี่นู่นได้คือทุกอย่างเริ่มต้นที่การเรียนรู้จริงๆส่วนแม่นี่คือหนูก็มองเขาเป็นไอดอลในเรื่องของความขยันอยู่แล้วแล้วก็เห็นความสู้ชีวิตความนั่นนี่นู่นทุกอย่างมันหล่อหลอมให้แบบเราเป็นเราในณตอนนี้อะไรเงี้ยส่วนคนที่2ก็คือพี่กระแตอาสยามหนูรู้สึกว่าถ้ายังถามหนูแบบ10 ปีที่แล้วจนถึงณตอนนี้ก็ยังเป็นพี่กระแตอยู่เพราะเรารู้สึกว่านอกเหนือจากความสวยคือตอนนี้เขารวยมาก ทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นไอดอลหนูในเรื่องของความสามารถเป็นคนทำอะไรทำสุดทำออกมาดีทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่แพชชั่นแรงทำเพื่อครอบครัวเป็นคนกตัญญูคือเป็นไอดอลเราในทุกๆด้านเลยจริงๆอันนี้คือชื่นชมแบบชอบมากแล้ววันหนึ่งเคยบอกเขาไปแล้วเคยบอกแล้วก็เคยได้ร่วมงานกันวันหนึ่งเราก็อยากจะเป็นให้ได้เหมือนพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะส่วนคนที่3นี่บอสนี่คือหนูยกให้เรื่องความขยันเลยค่ะคือจริงๆหนูเคยตั้งคำถามนะว่าแบบคนเราเนี่ยจะขยันไปมากๆไปเพื่ออะไรถ้าเรามีเงินมากพอแล้วอะไรเงี้ยหนูเข้าแอป TikTok เลยหนูเห็นเขาไลฟ์ตลอดเลยไลฟ์ตลอดจริงๆแล้วเงินเล็กเงินน้อยคือไม่ดูถูกอ่ะคือเอาหมดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยโอเคในมุมที่แบบเวลาทำงานด้วยกันก็มีงอนกันบ้างเหมือนกันในบางทีมีแบบนอยกันบ้างไม่คุยกันบ้างไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์ไม่รีพลายก็มีเหมือนพ่อลูกที่ทะเลาะกันจริงๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าในพาร์ทของความแบบการทำงานของเขานี่หนูยกให้แบบโอ้โหเป็น number one หรือว่าบางทีหนูรู้สึกทำงานเท่านี้แล้วหนูรู้สึกเหนื่อยแล้วก็จะมองไปที่เขาแบบเขามีเงินเยอะกว่าเราอีกเนาะแต่ก็ยังขยันแต่ใจจริงๆอยากให้เขาได้พักบ้างนะอยากให้ขยันน้อยลงบ้างเพื่อที่จะได้แบบเงินที่เขาหามาให้เขาได้ไปใช้บ้างอะไรเงี้ยเพราะกลัวแบบเครียดเกินหลายเรื่องราวอะไรเงี้ยรวมๆเลยก็คือ3คนนี้หนูก็ยกให้เป็นแบบอย่างเป็นไอดอลในการทำงานในการใช้ชีวิตทัศนคติต่างๆก็หล่อรวมให้เราเป็นเราเนี่ยนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆอยากเพิ่มอีก1ก็คืออยากเพิ่มแฟนคลับไปด้วยแต่มันเยอะเหลือเกินค่ะแฟนคลับมันแน่นอนอยู่แล้วแล้วเราไม่ลืมที่คุณเคยบอกแล้วว่าคุณอยากจะสักคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสักไปแล้วไงสักแล้วหรอใช่ผมตกข่าวแฟนคลับดูแล้วด้วยสักไปนานสักมาหลายเดือนแล้วค่ะว้าวแต่เป็นดิชิชาพาร์ตตัวนี้ finally อ่ะค่ะคุณพ่อต้องดีใจพ่ออาจจะด่าเหรอไม่ชอบให้สักเลยแต่ตั้งแต่หนูมีคำนี้มาหนูรู้สึกว่าหนูโคตรชอบเลยเป็นเลยเดี๋ยวก็จะไปเพิ่มอีกค่ะอีกสักปีหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มอีกสักประโยคนึงของพ่อเหมือนเดิมเหรอไม่ค่ะเขาว่าช่างแม่งแต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะตกใจดูเขียนภาษาไทยคือมันอาจจะดูเป็นคำที่ดูแบบไอ้นี่นะแต่ว่ามันเป็นคำที่มันฮึกเหิมจริงๆหนูชอบมันเหมาะกับชีวิตหนูที่สุดละมันเป็นก้อนคำที่คุยครั้งเวลาด้วยคำนี้2คำนี้เลยช่างแม่งกับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปช่างแม่งภาษาอังกฤษดีกว่าครับแล้วแฟนคลับก็คือไปสักกันเป็นแถวเลยเป็นประโยคเราเจอมาก็ดีอินเตอร์แฟนเงี้ยโชว์อะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะรู้สึกคล้ายๆกันคือมันแขนนะมันอยู่ในจังหวะระยะสายตาของเราเวลาเราหยิบจับทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยหนูก็แค่แบบดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็กูดอันนี้ไม่ใช่ไม่เอานะคะต่อไปเป็นชาร์ลอตครับชาร์ลอตเขียนเซกชันเดียวกันครับคุณพ่อคุณแม่บอสนวัตและปิดท้ายด้วยตัวเองพร้อมรอยยิ้มพ่อกับแม่นี่คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะก็คือต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าแยกทางกันแต่คือเขาก็เป็นโรลโมเดลให้เราในหลายๆเรื่องเหมือนกันเหมือนอย่างพ่ออย่างเงี้ยค่ะอายุตอนนี้74แต่กว่าจะยอมเกษียณเนี่ยคือต้องให้หนูแบบมีงานก่อนมีเงินก่อนมีสบายก่อนอะไรเงี้ยถึงจะยอมหยุดทั้งที่ตัวเองคือแบบก็อยากให้พักแล้วว่าแบบอายุเยอะแล้วอยากให้อยู่บ้านเดี๋ยวดูแลเองอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ยอมเขาอยากเห็นลูกเขาสบายก่อนแล้วแม่ก็คือไม่ได้อยู่ที่ไทยค่ะก็จะอยู่ทำงานต่างประเทศ
เหมือนแกก็คือจะบ่นกับหนูตลอดแล้วแบบเหนื่อยแหละนู่นนี่นั่นแต่คือมันก็ต้องทำอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าโหตราบใดที่หนูยังทำให้แม่กับพ่อหยุดหรือว่าสบายไม่ได้เนี่ยหนูก็จะไม่หยุดก็คือจะทำงานจะแบบโอเคถ้าแม่ถามเหนื่อยไหมหนูจะไม่บอกว่าเหนื่อยหนูจะบอกว่าไหวได้สบายอะไรเงี้ยแต่เขาคงรู้แหละว่าเราเหนื่อยเราก็จะมองเขาเป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตว่าแบบจริงๆเราไม่ต้องมีแบบครอบครัวที่สมบูรณ์เราก็สามารถมีความสุขได้นะอะไรเงี้ยก็เก็บไอ้นี้ไว้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในใจกับเราว่าแบบเราสามารถอยู่คนเดียวได้แบบมีความสุขส่วนบอสก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะเรื่องการทำงานนี่คือหนูให้เหมือนกันที่หนึ่งเลยอาจจะมีคือในเวของบอสในการแบบสอนเราหรือการเตือนเราในการให้เรามีสตินี่นั่นเขาอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ได้สวยหรูสักเท่าไหร่แต่เป็นคำพูดที่มันแบบกระแทกแล้วทำให้เราคิดจริงๆอะไรเงี้ยถามว่าร้องไห้ไหมหลายรอบมากค่ะกับการที่แบบโดนบอสดุมาแต่เชื่อว่าสิ่งที่เขาสอนเราเป็นสิ่งที่เขาอยากให้เราได้ดีในอนาคตแล้วก็ตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนที่ฟ้าบอกว่าจะเห็นเขาไลฟ์ทำงานตลอดมีครั้งหนึ่งที่หนูแบบโอ๊ยขี้เกียจไลฟ์แล้วไม่อยากไลฟ์เลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบดูแกไลฟ์ก็แบบว่าไลฟ์หน่อยก็ได้วะอะไรเงี้ยแต่ต้องขอบคุณนะเพราะว่าบอสเป็นคนที่ทำให้หนูแบบลงตารางเลยว่าหนูจะไลฟ์วันนี้กี่ชั่วโมงรายได้เท่าไหร่จนทำให้หนูสามารถนำเงินที่หนูขายของเนี่ยค่ะจากการขายของนี่แหละไปซื้อรถของตัวเองได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าสุดท้ายต่อให้เราจะบ่นแค่ไหนสุดท้ายปลายทางมันก็จะแบบเนี่ยมันมีของรางวัลให้เราอยู่คือวินัยเนาะคือวินัยจริงๆถ้าหนูไม่ขี้เกียจหนูอยากจะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละแต่ส่วนตัวเองก็เคยมีคนถามหนูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแบบคนที่สำคัญที่สุดคือใครหนูก็บอกว่ามีพ่อมีแม่มีบอสแล้วก็มีแบบแฟนคลับมีไอดอลที่เราชอบแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วตัวเองไปไหนเราไม่ได้มีแบบไม่ได้มองตัวเองเลยหรอไม่อยากให้เรามีความสุขเลยหรออะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งโรลโมเดลที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้หรือว่าให้ใครที่แบบมองหนูในเรื่องของการพัฒนาก็ได้อะไรเงี้ยหรือมองแบบไหนก็ได้แต่คือรู้สึกว่าตัวเรามองตัวเองในกระจกแล้วแบบเราเก่งจังประมาณนั้นค่ะอย่าลืมนะเพราะสุดท้ายแล้วว่าเราชอบมองในเป็นกระจกท้อไม่ท้อเลยอย่าลืมมองในกระจกแล้วคำพูดเนี้ยเราเก่งจังใช่ทุกวันก็พยายามจะบอกตัวเองแบบมองในกระจกแล้วแบบเก่งแล้วสวยแล้วผ่านไปได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกแฟนคลับว่าอย่าลืมยิ้มให้คนในกระจกนะก็คืออย่าลืมยิ้มให้ตัวเองนะพยายามส่งอะไรดีๆให้เพราะบางทีมันรู้สึกว่าการส่งต่ออะไรดีๆให้กับแฟนคลับหรือคนรอบข้างมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าอย่าลืมตัวเองนะเหมือนกันค่ะยอดเยี่ยมครับนี่คือ3บุคคลสำคัญเนาะข้อที่5 My Interest นี่เราคุยกันเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย My Interest คือว่าให้คุณ list รายชื่อเพลงภาพยนตร์แล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดในวันนี้ลงในแคปซูลการเวลาเพื่อบันทึกว่าผ่านอีก10 ปี 20 ปีคุณยังเป็นคนเดิมหรือเปล่าอย่าลืมกลับมาดู EP นี้นะครับเรามาเริ่มที่ชาร์ลอตสลับมาบ้างสิ่งที่ชาร์ลอตชอบเพลงคือขอให้เธอใจดีทำไมเพลงนี้เนื้อเพลงมันประมาณว่าแบบขอให้เธอใจดีกับฉันในวันที่โลกทั้งใบใจร้ายอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูเชื่อแหละทุกคนอยู่ตัวคนเดียวได้แต่มันคงจะดีถ้ามีคนข้างๆอยู่ด้วยแล้วเขาก็แบบใจดีกับเราเหมือนที่เราแบบใจดีกับเขาหรือใจดีกับหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้แล้วถ้าไม่มีก็ถือว่าให้เพลงนี้ให้กับตัวเองไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมใจดีกับตัวเองในวันที่โลกมันใจร้ายกับเราก็ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเลยภาพยนตร์ที่เขียนมาคือหลานมากซึ่งน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่คนที่เซนซิทีฟกับครอบครัวน่าจะจึกเข้าไปใช่เพราะว่าหนูเคยละเลยคุณยายค่ะเหมือนในเรื่องเลยที่แบบโอ้ยจะบ่นอะไรนักหนาจะชวนกินข้าวอะไรนักหนานี่นั่นจนวันนึงที่เขาไม่อยู่แล้วอะเราถึงค่อยมาแบบคิดถึงเสียงเนาะคิดถึงแบบการโทรเขาจะโทรหาหนูทุกวันเลยคุณยายโทรแบบทุกวันจริงๆเนี่ยรับบ้างไม่รับบ้างความเป็นแบบวัยเด็กอะเราก็ละเลยแล้วก็ไม่ควรทำนะไม่ควรทำแล้วพอวันที่เขาไม่อยู่แล้วอะเรากลับไปนวดเท้าเขาก็คือเขาไม่อยู่กับเราก็ไปนวดเท้าเขาแล้วก็แบบไปเคาะโลงไปนั่งกินข้าวหน้าโลงแล้วเราแบบตอนที่เขาอยู่ทำไมมึงไม่ทำก็ยังคงแบบโกรธตัวเองอยู่ในทุกๆวันอะไรเงี้ยแต่ก็คงไปดีแล้วแหละประมาณนั้นก็เลยเหมือนเป็นเรื่องที่คอยเตือนสติแล้วว่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกกับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่ที่มันอยู่ข้างเราอย่างเงี้ยเหมือนได้ข้อคิดด้วยว่าไม่ควรละเลยคนรอบข้างคนแบบสิ่งสำคัญในชีวิตเราเพราะว่าถ้าพูดถึงหนูก็แอบไม่ค่อยตอบพ่อสักเท่าไหร่ด้วยก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวค่อยโทรแต่พอดูเรื่องนี้เสร็จปุ๊บหนูพยายามทุกวันเลยหนูจะแบบกู๊ดไนท์นะกู๊ดมอร์นิ่งนะแต่พ่อหนูคือจะสม่ำเสมอมากจะมอร์นิ่งหนูทุกเช้ากู๊ดไนท์
ทุกคืนมีเรื่องอะไรก็คือจะเล่าต่อให้หนูจะไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นการเตือนสติเรามากๆเหมือนกัน ซึ่งแค่นั้นน่ะแค่พ่อเห็นเนี่ยเป็นพ่อเหมือนกันนะครับก็โคตรดีใจนะหรือคนเป็นแม่เห็นแค่นั้นก็โคตรดีใจแล้วบอกเลยครับ หนูก็เลยแบบตั้งใจทำงานแล้วเหมือนปีที่แล้วพาพ่อไปอังกฤษที่เคยไปอังกฤษแต่เคยไปแบบไปนั่งอีโคโนมีไปเช่าบ้านที่ไม่ได้สบายมากแบบอยู่แบบประหยัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อของก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพ่ออยากพาเราไปทำเอกสารนู่นนั่นเสร็จปุ๊บพอเรามีเงินมีบัดเจ็ตพอที่จะพาพ่อแบบสบายก็เลยแบบจองให้ดีๆทุกอย่างเสียเท่าไหร่ไม่รู้อย่างน้อยได้ทำแล้วก็คือจะไม่เสียดายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดีจังเลยชาลอตดีใจด้วยครับ สิ่งที่ชอบสุดในวันนี้ กลับมาข้อแรกที่เราคุยกันได้เติมพลังกระต่าย ก็อย่างที่บอกว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเล็กๆน้อยๆมากๆหลายคนอาจจะแบบแค่กอดกระต่ายได้นะแค่หอมน้องเนี่ยนะแต่สำหรับหนูคือมันทำให้เราเขาเรียกว่าปลิดทุกอย่างทิ้งได้ เราไม่ต้องเป็นชาร์ลอตต์ออสตินที่อยู่หน้าจอ เราไม่ต้องมาคอยแบบมุมสวยไม่ต้องมาคอยหนูสามารถเดินเกาเดินหัวยุ่งเดินหน้าสดที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกแบบguilty กับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วยิ่งได้เจอน้องก็คือสามารถกอดฟัดได้แบบเต็มที่ก็คือเหมือนเป็นการชาร์จพลังอย่างหนึ่งค่ะเพราะไม่ได้มีพ่อให้กอดไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้มีใครให้กอดเนี่ยก็มีน้องก็คือดูแลเขาแล้วก็เขาก็เป็นพลังให้หนูแค่นั้นเลยค่ะง่ายๆแบบ simple แบบพยายามหาอะไรที่มัน simple ในชีวิตที่สุดณตอนนี้อะไรเงี้ยให้มันอยู่ได้โดยที่มีความสุขทุกวันนะคะ เป็นการชาร์จแบตแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ ไม่ต้องมีความหรูหราอะไรเลยแค่แบบแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็ยิ้มได้แล้ว มองเขากินแก้มป่องๆก็คือแบบแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ย มาถึงอิงฟ้าไม่เกินกว่าที่คิดไว้ครับ My Interest ลิชื่อเพลงก็คือทะเลใจคาราบาว ภาพยนตร์วิมานหนามสิ่งที่ชอบที่สุดในวันนี้คือความสบายใจแล้วก็ปล่อยวางของตัวเอง ซึ่งน่าอาจจะเป็นที่มาของรอยสักอันน่าที่จะไปสัก ค่ะ ทั้ง3เรื่องเป็นยังไงครับทะเลใจคาราบาว จริงๆหนูว่าโตมากับเพลงแบบคาราบาวนูโวไมโครเรนโบว์แบบซูๆอย่างเงี้ยคือวนอยู่ในหัวอย่างเงี้ยคือเพราะว่าพ่อเราชอบเปิดฟังอยู่แล้ว โดยเฉพาะวงคาราบาวอย่างเงี้ยซึ่งเพลงที่หนูฟังจริงๆวงคาราบาวเขาจะแต่งเพลงอ่ะจริงๆมันจะในสมัยปัจจุบันเนี้ยจะไม่ค่อยมีแล้ว ใช่ มันหาฟังยากแล้วที่แบบเอาเรื่องของชีวิตเอาเรื่องของสตอรี่ความรักต่างๆที่มันจริงมากๆมาแต่งเป็นเพลงเงี้ยซึ่งจริงๆหนูชอบหลายเพลงมากแต่ว่าเพลงทะเลใจนี่คือทุกครั้งที่ฟังเวลาฟังในรถอยู่ห้องหรือเวลาดื่มดริ้งอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วก็เปิดแล้วมันแบบว่ามันก็จริงอ่ะมันก็จริงของคนจริงๆหมายถึงว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ต้องการอะไรมากสุดท้ายมันก็คือถ้าเราปล่อยวางได้กับทุกเรื่องมันก็ง่าย อยากฟังจังเลยอ่ะ ได้ร้องยังไงจะโดนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่มีดนตรี ฮะ ไม่มีดนตรีร้องได้ใช่ไหมครับ ได้เลยเอาเลยอยากฟัง ได้ค่ะ สั้นๆแล้วกันเนาะมันจะมีท่อนหนึ่งที่หนูชอบมาก คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไปไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วลงลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ อิงฟ้า มันจะแบบ ครับหู ใช่ เคลือบทองเลยปาลัน วันนี้ไม่ต้องไปฟังเพลงที่ไหนแล้วคุ้มค่าขอบคุณที่ชวนมาทำงานวันนี้ฮะ ชอบมากคือจริงๆทุกประโยคเลยมันมีความหมายแล้วก็ให้อะไรกับถ้าเราตั้งใจฟังจริง เป็นเพลงของคาราบาวที่ผมชอบมากเช่นกัน ใช่ค่ะ ภาพยนตร์วิมานหนามแล้วก็สิ่งที่ชอบสุดคือความสบายใจก็น่าจะบอกไปประมาณนึงอยากขยายความสบายใจแล้วการปล่อยวางไหม ก็จริงๆเรื่องของความปล่อยวางสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่เวลาเราพูดอะมันพูดง่ายแหละแต่มันทำโคตรจะยากเล จริ ย งครับ เป็นสิ่งที่ยากมากๆเวลาที่คนให้กำลังใจเราเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวมันหรือเวลาที่หนูให้กำลังใจคนอื่นให้กำลังใจเพื่อนหรือคนในครอบครัวรู้แหละว่าเวลาฟังมันรู้สึกดี แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำโคตรจะยาก แต่หนูรู้สึกว่าตัวเองในวัย29นะตอนนี้เนี่ยที่เราผ่านเรื่องราวทุกสิ่งอย่างมาได้อะหนูสามารถแบบใช้คำนี้คำว่าปล่อยวางได้ละกับเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นกับคำดูถูกคำด่าหรืออะไรที่มันไม่ได้เป็นความจริงหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะโดน ครับ หรือเราจะต้องมานั่งอธิบายหนูพูดน้อยลง หมายถึงว่าพูดในสิ่งที่เมื่อก่อนเวลาที่มีคนว่าหนูในสิ่งที่หนูไม่ได้ทำหนูจะพูดว่า
ไม่จริงนะนั่นนี่นู่นแต่เดี๋ยวนี้หนูปล่อยเลยจะคิดยังไงก็คิด จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่คือเราแบบไม่ต้องมานั่งทำไมเราต้องมานั่งอธิบายหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกโตขึ้นในจุดที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือว่าจุดที่เราอยู่น่ะตรงนี้ที่ใครหลายๆคนคิดว่ามันง่ายและอยากมาอยู่มีน้องๆส่วนมากเลย 100% ประมาณ 90% ถ้าถามน้องๆในมิสแกรนด์อยากมีใครเป็นไอดอลหรือว่าอยากเป็นใครถ้าเลือกได้เขาจะเลือกพี่อิงฟ้าแต่พี่อยากจะบอกว่าถ้าเลือกพี่คือหนูต้องนอนให้พอนะ ก่อนที่จะมาเป็นพี่เพราะถ้าเป็นพี่หนูจะได้นอนน้อยมากหรือว่าคือนอนน้อยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทำแต่งานค่ะแต่มันจะมีเรื่องที่คิดเยอะเข้าใจครับมีเรื่องต้องวางแผนเยอะทำหลายอย่างมากนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าตัวเองสามารถเมเนจได้ดีแล้วก็รู้สึกปล่อยวางกับอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นพอปล่อยวางกับอะไรหลายๆอย่างหนูรู้สึกใจเย็นลงและใจดีกับคนอื่นมากขึ้นหมายถึงว่าไม่มานั่งหาคำถามแล้วอย่างแบบชาร์ลอตอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่ได้นะคือเราก็แค่รู้สึกว่าขี้เกียจมานั่งตั้งคำถามแล้วว่าทำไมถึงไม่คุยเอาไว้ถ้าเขาสบายใจเราคุยเราเจอกันแล้วมันมีความรู้สึก first impression ที่ดีก็คุยกันก็อะไรกันคือจะไม่ตั้งคำถามเลยคือไม่มานั่งเคลียร์กันละคือล่าสุดที่เคลียร์กันก็คือที่มิสแกรนด์เรียกไปแต่หลังจากนั้นก็มีทะเลาะกันอีกคือไม่ได้ทะเลาะหรอกแต่แค่ไม่คุยกันแต่หนูไม่ถามแล้วหนูขี้เกียจมานั่งตั้งคำถามแล้วว่าทำไมต้องนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยคือเราก็ปล่อยโฟล์เลยโอเคอยากคุยเมื่อไหร่เราคุยสบายใจเมื่อไหร่เราสบายใจสิ่งไหนทำสิ่งนั้นแล้วมันก็จะหาจุดตรงกลางได้เจอเองหรือแม้กระทั่งแบบว่าเรื่องของแบบการอยู่ในณตรงนี้ปล่อยวางคือเราจะไม่แข่งขันกับตัวเองไม่แข่งขันกับใครแล้วว่าฉันจะต้องอยู่ตรงนี้ไปได้นานๆต้องเป็น number one ในนั้นในนี้อะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบยืนหนึ่งทุกเรื่องอะนั่งมั่งก็ได้มันก็ไม่ต้องเมื่อยตลอดอะไรเงี้ยคือลองนั่งดูบ้างลองให้คนอื่นเขายืนดูหรือว่าลองทำอะไรที่ทำให้เต็มที่ในทุกๆวันไม่กดดันตัวเองปล่อยวางวันนึงมีขึ้นมีลงวันนึงมีแฟนคลับเยอะวันนึงก็มีแฟนคลับน้อยบางวันอาจจะได้เงินเยอะหรือบางวันอาจจะได้เงินน้อยก็คือปล่อยโฟกับทุกๆอย่างในณตอนนี้เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่วัย30ที่มีความสุขกับตัวเองจริงๆจริงๆจังๆสักทีแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายที่เราให้คุณเขียนครับคือจดหมายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหมุดหมายที่ผมชอบมากของแคปซูลการเวลาเพราะเราจะให้คุณเขียนจดหมายเขียนสิ่งที่อยากบอกตัวเองในอนาคตแล้วก็สิ่งที่อยากบอกกันและกันถ้าจดหมายฉบับนี้จะถูกเปิดอ่านอีกครั้งอีก20 ปีข้างหน้าซึ่งภาระในการอ่านจดหมายฮะผมใช้ให้คุณอ่านกันเองชาร์ลอตออสตินคุณเมียจะประท้วงผมหรือเปล่านี่ของอิงฟ้าใครจะอ่านก่อนนี้ครับต้องขออิงชุบน้องกันเลยแล้วกันค่ะน้องน่าจะสั้นน้องน่าจะสั้นกว่าของฟ้าอาจจะใช้เวลาในการแกะคำตัวเองนิดนึงนะคะสิ่งที่ชาร์ลอตอยากบอกตัวเองแล้วก็อยากบอกอิงฟ้าคืออะไรครับเอาตัวเองก่อนใช่ไหมก็เขียนว่าขอให้แกมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญาเก่งมากๆเลยนะที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ว่าต่อจากนี้จะเจออะไรขอให้ใจดีกับตัวเองชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขทำเลยเพราะตัวแกเองก็สำคัญตั้งใจทำงานแล้วก็สุดท้ายคือแบบไม่รู้สมัยที่จะเป็นยังไงบ้างก็คือแฟนคลับหนูอะไรเงี้ยเพราะอีก20 ปีก็คือโหหนูก็46แล้วอะก็เลยไม่รู้ว่าแฟนคลับจะเป็นยังไงบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองกลับมาคงคิดถึงอะไรนี้ค่ะก็สั้นๆก็คือแบบพยายามให้กำลังใจตัวเองต่อให้อายุเยอะแล้วก็ตามก็ยังคงแบบกำลังใจก็สำคัญสำหรับตัวเองอยู่อะไรเงี้ยส่วนพี่ฟ้าก็ คือหนูไม่คิดว่ามันต้องมาอ่านตอนนี้โอ้ยหลายแห่มากเลยอ่ะโอ้โหเขียนยาวเขียนให้ตัวเองอีกอ่ะ To Future อิงฟ้าคือพี่สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่มีความสุขกับทุกช่วงเวลาชีวิตไม่ว่าหนูหรือพี่จะอยู่ที่ไหนก็ขอให้เรามีแต่รอยยิ้มกันทั้งคู่พี่ฟ้าก็จะเป็นคนที่เก่งที่หนูคิดถึงเสมอดูแลสุขภาพด้วยนะนอนเยอะๆไปเที่ยวมาแล้วกี่ที่เกี๊ยวยังอ้อนอยู่ไหมแล้วก็คิดถึงพี่เสมอนะขอบคุณพี่ที่ร่วมทุกข์แล้วก็สุขกันมานะขอบคุณจริงๆหนูรักพี่ฟ้านะเลยคุณจะทำผมร้องไห้ไปด้วยเนี่ยจริงๆก็ไม่คิดว่ามันต้องมาอ่านตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะให้เขาไปอ่านแล้วก็ร้องไห้ง่ายกันทั้งคู่ด้วยไม่ชอบเห็นน้ำตาเมื่อกี้ตอนที่พูดถึงวิมานหนาวหนูก็พยายามแบบไม่มองแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเห็นน้ำตาใครแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้ามันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าเลยไม่แต่บรรทัดเดียว
ใช่เมื่อกี้แบบพอเขาพูดว่าอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันพอดีกับที่แบบว่า ใช่ ไปเที่ยวมากี่ที่แล้วนะ ผม อะไร กำลัง อย่า จะ ง บอกว่า เงี้ย นั่นคือหมายความว่าก็คือคุณรู้จักกันไงเพราะคุณสองคนรู้จักกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกกันมันออกมาจากคนที่รู้จักชีวิตของกันและกัน แล้วก็คิดถึงเกียวด้วยเกียวยังอ้อนอยู่ไหมเพราะว่าก็ถ้าอีก20 ปีคือหนูคงไม่ได้จะมาเจอเกียวได้ง่าย ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ขอให้เกียวแบบขี้อ้อนตลอดไป ครับ น่ารัก นี่คือสิ่งที่ชาลอตอยากบอกตัวเองแล้วก็อยากบอกตัวเจ้ คือหนูกำลังนั่งคิดอยู่ว่า 20 ปีข้างหน้าคือหนูอะ49 แล้วเขา46 อืม แต่ตอนที่นั่งเขียนข้อความเนี่ยก็คือนึกถึงตัวเองตอนนั้นแล้วนึกถึงเขาตอนนั้น อืม แล้วหนูก็มานั่งอ่านภาษาที่เราเขียนเนี่ย คือมันเป็นภาษาคำพูดมากๆเลย ค่ะ อยากฟังแล้วครับ คือเอาตัวเองก่อนแล้วกันนะบอกว่า แกทำได้ค่ะ คิดว่าเป้าหมายของแกก็คือไม่ไกลที่ตั้งไว้ ตั้งแต่เด็กโตมาขนาดนี้ได้ก็คือโคตรเก่งแล้วค่ะ ดีใจที่ตายหาละดีใจที่แก เลิกค่ะ ดีใจที่แกเลิกคาดหวังกับทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยวางได้ค่ะ ถึงเวลานั้นแกก็คงจะนึกถึงตัวเองบ้างแล้วนะคะ คิดว่าคงเที่ยวรอบโลกแล้วก็อยู่กับความสงบในชีวิตแล้ว เกียวน่าจะเป็นคุณย่าแล้วก็มีลูกไปแล้วมั้งนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ตอนนี้เราก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อความสุขของแกในตอนนั้นรักแกมากๆนะออฟอกินอาหารดูแลตัวเองให้ดี เพราะสิ่งที่เรากลัวคือกลัวจะอยู่ไม่ถึง20 ปีข้างหน้า เดี๋ยวจะไม่ได้อ่านข้อความนี้จำไว้ว่า ช่วงวัยนี้ค่ะจำไว้ว่ามาถึงได้ขนาดนี้ก็คงแกเก่งมากๆแล้วภูมิใจในตัวเองเยอะๆทำหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ได้ดีมากๆแล้วคุณอาออฟอ เป็นคุณอา ใช่ค่ะ ต่อไปสิ่งที่อยากบอกชาลอตครับ สิ่งที่อยากบอกชาร์ลอตนะคะ เขียนเลยอันนี้ไปด้วย คิดว่าป่านนี้คงมีครอบครัวมีลูกมีหลานไปแล้วมั้งความทุ่มเทของหนูในวันนี้ก็คงส่งผลให้เขาสุขสบายในตอนนั้น คือ20 ปีข้างหน้าก็ผ่านไปไวมากๆ หวังว่าพี่จะได้รับขวัญหลานหรือว่าเป็นน้าอฟคนหนึ่งพี่ฟ้าบ้ากูจะอ่านจบไปเนี่ยร้องไห้ไม่ใช่นะอ่านไม่ออก คุณสารเล่นมุกอีก โอเค หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็สมหวังในทุกๆด้านนะคะ เราก็คงโตกันมากพอแล้วที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวัน ถึงตอนนั้นก็คงมีเวลานัดกันไปกินข้าวค่ะ เซนซิทีฟค่ะ ตามภาษาคนโตๆอันนี้อ่านไม่ออกจริงแป๊บนึงนะ ก็คงมานั่งกินข้าวแล้วก็คงมานั่งเมาส์กันในถึงพาร์ทของอิงลอดในอดีตคำขัน โอเคค่ะ ยากนิดนึง คงมานั่งเมาส์มอยกันถึงในเรื่องอดีตคำขันและมีความสุข วันไหนที่มีปัญหาก็พี่ก็พร้อมจะเป็นพี่อ้อยพี่ชอตให้เสมอนะคะ โทรมาได้ ติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศเที่ยวรอบโลกอยู่นะคะคงเป็นขอให้ชาร์ลอตเป็นวัย46ที่มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ซึ้งหวายบ้าเอ้ยค่ะขอบคุณที่เคยเป็นความทรงจำดีๆดีบ้างเคเลบ้าง ในวัย29ของพี่ ขอบคุณอิงฟ้าครับ เลิฟอยู่นะชาร์ลอตค่ะน้านะ อืม ชาร์ลอตใช่ปะคนอายุมากกว่าต้องเป็นอา เอาละไม่ใช่สิแล้วมันเป็นฝั่งป้า ป้า มีมากกว่าเป็น เอ้ย ป้า หรือเป็นป้าเหรอไม่เอา ป้าชาร์ลอต ป้าอิงฟ้า ป้าอิงฟ้า ว้า นะ อะไรวะแล้วอามาจากไหน ดูน้องนี่คือจดหมายของอิงฟ้าครับได้ยินใน2 คำไอ้บ้าเอ้ยพี่อิงฟ้า บางเรื่องในจดหมายที่เขียนถึงกันในอนาคตจริงๆแล้วสามารถทำได้เลย นัดกันกินข้าวโดยที่เพิ่งพูดเรื่องงาน โหยากมากอะเพราะอะไรรู้ปะคือด้วยความที่เรื่องของงานที่ไม่เวลาไม่ตรงกันและกลุ่มเพื่อนที่เราอยู่คนละกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นไทป์หรือเวลาอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากชวนเขาแบบไป
ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะแต่ก็รู้ว่าแบบโอ้ยังไม่เลิกงานยังไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังๆมาคือเหมือนเราเริ่มมีสเปซแบบ อาจจะด้วยความที่ทำงานหนักทั้งคู่เริ่มอยากมีสเปซที่อยากอยู่บ้าน เข้าใจครับ ซะมากกว่าใช่ ขอบคุณสำหรับแคปซูลการเวลาสารภาพว่านี่เป็น EP หนึ่งที่ผมอิโมชัน a ลมากจากหลายเรื่องที่คุณเล่าให้ฟังไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเพราะว่าจริงๆจดหมายเนี่ยก็จะมีคนมานั่งแล้วก็มานั่งเล่าเหตุการณ์ในอนาคตจริงๆแล้วมันรีเฟล็กปัจจุบันนะมันไม่ได้บอกอนาคตหรอกมันบอกสิ่งที่ปัจจุบันที่กำลังคิดอยู่แล้วก็ขอบคุณที่มาแชร์ดูแชร์ครั้งที่2แล้วอิงฟ้าแล้วก็ขอบคุณชาร์ลอตเช่นเดียวกันหวังว่าจะได้คุยกับคุณอีกไม่ว่าจะแบบเดี่ยวแบบคู่แบบงานอะไรก็แล้วแต่ฮะถ้าผมยังไม่ตายเช่นเดียวกันก็คงจะได้คุยกับพวกคุณอีกคือหนูกลัวมากนะตอนที่บอกว่ารายการบอกว่าให้เขียน20 ปีข้างหน้าจะอยู่ถึงเพราะว่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆหนูยังคิดเลยว่าเต็มที่ก็คือขอแค่แบบ45พอละอุ้ยไม่ได้มันไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหมคือแค่คาดหวังด้วยแบบทำงานขนาดนี้แล้วกินก็ไม่เคยดูแลตัวเองแบบอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอเขียนให้ตัวเองอะเลยเป็นคำพูดที่วกวนอยู่เดิมๆอะกินอาหารดีๆดูแลตัวเองดีๆสัมภาษณ์อิงลอดก็คือณตอนนั้นเราก็คงมีครอบครัวกันไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ตลกดีถ้ามองย้อนกลับมาแบบณตอนก็กินอาหารดีๆซะตั้งแต่ออกจากประตูนี้ไปฮะนะจ๊ะขอบคุณผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับที่วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเสียน้ำตาไปพร้อมกับอิงฟ้ากับชาร์ลอตแน่ๆก็พกกระดาษทิชชู่ไว้ใครที่ยังไม่ดูก็บอกเพื่อนที่ยังไม่ดูว่าให้เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ด้วยนะจ๊ะได้ใช้แน่นอนนะครับก็วันนี้ผมขอบคุณทุกคนนะฮะที่ดูแชร์จนจบ EP ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการของเรานะครับแล้วก็สามารถฟังแบบเสียงได้ทาง Spotify แล้วก็ Apple Podcast พิมพ์คำว่าแชร์สู่แชร์นะครับขอบคุณ2 สาวอีกครั้งหนึ่งที่มาแชร์ดูแชร์หวังว่าเป็นน้ำตาแห่งความสุขใช่เลยนะจะไม่ร้องไห้แล้วนะเนี่ยเอาจนได้เนาะรอบที่แล้วสักกลั้นแล้วกลั้นอีกจริงเหรอใช่รอบที่แล้วไม่ได้ร้องครับเอาจริงความตั้งใจไม่ได้อยากให้ร้องไห้นะสาบานไม่ได้อยากให้ร้องไห้เลยแต่อยากชวนมาคุยเฉยๆนั่นคือโจทย์อย่างแท้จริงแล้วก็อยากมาชวนคุยในเรื่องที่หลายเรื่องอาจจะไม่มีโอกาสได้ reflect ให้แฟนคลับได้รู้อะไรเงี้ยแล้วก็แค่อยากจะได้มีโอกาสเล่าในมุมที่มันดังอยู่ในหัวใจแต่หูไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นขอบคุณที่มาแชร์ทูแชร์นะครับยินดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ